นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในรายการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่องปิ่นพักครับ Royal Pin นะครับผม EP ที่4นะครับผมเรื่องราวตอนนี้ทางคุณท่านหญิงอันนินนี่คือรุกจีบหนักมากหนักจริงๆนะครับผมคิดว่าตอนนี้ท่านหญิงปิ่นคงแบบใจระทวยไปหมดแล้วเพราะว่าเหมือนกับพอเวลาท่านหญิงอันนินจีบเนี่ยท่านหญิงปิ่นอาจจะยังไม่รู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรแต่แค่รู้สึกว่าตอนนี้ใจมันหวั่นไหวไปหมดแล้วเราดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงต่อนะครับผมกับมันถ้าเขาจะรุกหนักขนาดนี้ความรักมันจะเกิดเร็วขนาดนี้มันต้องมีอุปสรรคแน่นอนเอาดูซิว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ก็เลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง Idol Factory นะครับผมที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับปิ่นพักครับผม EP ที่4ไปเลยแต่กับคุณปิ่นเรารู้สึกมากกว่านั้นหลังจากนี้เราก็จะได้เจอคุณปิ่นทุกเช้าค่ำเราจะทำให้คุณปิ่นหลงเสน่ห์เราให้ได้ขอประทานอภัยเพคะหญิงมิทราบว่าอนินเมียคันตุกะเดี๋ยว EP นี้เขาทำให้หึงเนาะดอกปีบนั้นหอมนักเพราะว่าแก้มของคุณปิ่นหอมกว่าหลายเท่าตกใจคุณหญิงมาทำอะไรตรงนี้เจ้าคะพี่ก้อยคะหญิงอยากแกะสลักมะม่วงช่วยไปหามะม่วงให้หญิงทีค่ะเจ้าค่ะเวลาเครียดคิดอะไรไม่ออกแกะสลักมะม่วงจ้ะใจจะหลุดออกมาจากร่าง
วันนี้ท่านหญิงหยอกเย้าอะไรคุณหญิงปิ่นหรือเพคะ เห็นวิ่งหน้าตาตื่นเข้าตำหนักบัว แถมยังสั่งบ่าวไพร่ให้ผ่ามะม่วงกันยกใหญ่ ก็แค่หอมแก้ม คุณปิ่นตกใจมากเลยหรือ มากเพคะ ปริกว่าคุณปิ่นจะหวั่นไหวบ้างไหม ท่านหญิงทรงทำถึงเพียงนี้ คุณหญิงปิ่นต้องรู้สึกอะไรบ้างเลยเพคะ ไม่มีห้ามนายกันเลยบ่าวเบิลเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะรู้ใจคุณปิ่น ต้องพิสูจน์เพคะ พิสูจน์อย่างไร ทำให้หึงสิเพคะ ถ้าคุณหญิงปิ่นมีอาการหึง แปลว่า มีใจเพคะ อยากจะรู้ว่าตัวละครจะตั้งคำถามไหมว่าทำเราชอบผู้หญิงเหรอ หรือว่าเราชอบผู้ชายกันแน่ ในยุคนั้นมันไม่ได้มีการตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ น้ำ เนาะ ชาเพคะ อืม เมื่อวานคุณเอื้องไปเยาวราชสนุกไหมคะ สนุกเจ้า อาหารและขนมก็อร่อยมากเจ้า คุณเอื้องลองชิมขนมวังแล้วสิ ว่าจะสู้ขนมที่เยาวราชได้หรือไม่ อืม นั่นท่านหญิงอนิงกับเจ้าเอื้องฟ้านี่เจ้าคะ พอก่อนเจ้า พี่ว่าพี่น่าจะกินไม่หมดนะเจ้า คัดตา อยู่ด้วยกันแล้วงามราวกับนางฟ้าในเทพนิยายเลยนะเจ้าคะ แกะเขาเป็นลูก เจ้าเอื้องฟ้านั้นงามนัก หน้าตาจิ้มริมพิมพ์เผากิริยามารยาทเรียบร้อย สมเป็นกุลสตรีเหลือเกินเจ้าค่ะอ่ะคุณหญิงปิ่นก็งามเหลือเกิน กิริยาเรียบร้อย น่ารักไม่ต่างกันเจ้าค่ะ หรือคะ ท่านหญิงอนิงก็งาม ยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วงามราวกับภาพวาดเลยนะเจ้าคะ เห็นแล้วอีก ดูเหมือนว่าคนงามของพี่ก้อยทั้งสองคน เดินเคียงข้างกันมานู่นละค่ะ สวัสดีคุณปิ่นกำลังแกะสลักมะม่วงอยู่เลยคะ เพคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะคุณเอื้อง พอจะมีอะไรให้เราและคุณเอื้องรับประทานหรือไม่คะ มีขนมช่อม่วงเพคะ พี่ก้อย หญิงวานไปนำขนมมาให้ท่านหญิงที เจ้าค่ะ เราพาคุณเอื้องมาที่ตำหนักบัว เพราะว่าอวดคุณเอื้องไว้มากเหลือเกินค่ะ ว่าเครื่องว่างที่ตำหนักบัว ถูกปากเรานัก หรือคะ จริงๆเจ้า เจ้าน้องเอ่ยชมไม่ขาดปากเลย ว่าเครื่องวางตำหนักบัวนั้นรสดีนัก จริงเจ้าค่ะ รับส่งกันดีเหลือเกินนะ
มาเป็นลูกชุด ขอบคุณเจ้า อยากกินช่อม่วงนะ ปรีก ฟิลแบบสาคูไส้หมู น่ากินนัก จริงด้วย คุณปิ่นทำเองหรือเจ้า หญิงกับพี่ก้อยช่วยกันทำเพคะ รับประทานเยอะๆนะเพคะ ได้เจ้า คือขนมบางนั้นไม่พอต้องมาชิมของแกล้มที่วางนี้ต่อ ดอนนะเจ้า ค่อยๆกินนะเจ้า อุ๊ย พี่เอื้องก็ใจดีเองอะกับน้องสาวนะ อร่อยนักฝีมือคุณปิ่น น่าเสียดายที่หญิงทำไว้ไม่มาก หญิงไม่ทราบว่าท่านหญิงจะเสด็จมา และยิ่งไม่ทราบว่าจะมีอาคันตุกะมาเพิ่ม งั้นเรามาช่วยกันทำเพิ่มดีไหมเจ้า พี่จะได้เรียนรู้การทำจากคุณปิ่นด้วยเจ้า เกรงว่าหญิงจะ ดี ไม่ เลย งั้นวานคุณปิ่นช่วยสอนทีได้หรือไม่ อย่าบอกว่าเอื้องเช็ดก่อนนะ นะฉันว่าแล้ว เจ้าน้อง มันได้จริง ขอบคุณค่ะ ๆ ใช้เอื้องมาเนี่ยมันได้จริง จับเบาๆนะเพคะ ระวังกลีบจะเสีย ๆ โอ้น่ากินอ่ะ แค่นี้ก็รับประทานได้แล้วเพคะ น่ากินเหลือเกินเจ้า เบรกไปหยิบจานทีเพคะ นี่เพคะขอบคุณค่ะ ร้อนไหมเนี่ย ให้พี่เอื้องไหมฉันว่า มือคุณเอื้องไปโดนอะไรคะ น่าจะโดนความร้อน เดี๋ยวหญิงทำแผลนะคะ เจ้า ปริก ไปเอาว่านหางจระเข้มาที เจ้าค่ะอันเชิญคุณเอื้องไปนั่งก่อนดีกว่าค่ะ เจ้า เจ็บไหมคะคุณเอื้อง ไม่เจ้า มือเจ้าน้องเบามากเจ้า หน้าแข็งมาก ดูไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่ ดีขึ้นไหมคะ เจ้า นี่ขนมช่อม่วงที่ทำกันค่ะ เผื่อคุณเอื้องอยากนำกลับไปรับประทาน ขอบคุณเจ้า หากคุณเอื้องอาการดีขึ้นแล้ว หญิงขอไปดูความเรียบร้อยเก็บของในครัวก่อนนะเพคะ ดูไม่ออกจ้ะ เขาเก็บอาการนิ่งมาก คุณปิ่นเป็นอะไร เปล่าค่ะ คุณเอื้องกลับแล้วหรือคะ เห็นอนินเป็นห่วงคุณเอื้อง ทำไมถึงไม่ไปส่งให้ถึงที่ประทับเรา คุณปิ่นห่วงอนินกับคุณเอื้องเหรอคะ เปล่าค่ะ หญิงก็ปกติของหญิง ถ้าไม่ห่วง ก็หึง หรือว่า หึงหวง หญิงจะหึงได้อย่างไรคะ จ้องตาเรา แล้วบอกอีกทีสิ ว่าไม่ได้หึง ไม่ได้ห่วงเรา เราจะจับโกหกคุณปิ่น หญิงไม่ได้พูดปด แน่ใจหรือ ตายแล้วคนอื่นเขาเห็นกันหมดนะ ถ้าเป็นละครช่องวันนี่ต้องแบบว่า มี แน่ใจไหม คน คะ ใช้ไปเมาแล้วเนี่ย ถ้าหญิงทั้งสองทำอะไรกันดูไม่งาม มันต้องมีแบบนี้ คุณหญิงปิ่นเจ้าคะ นี่ก้อยต้องเอาไป มี เมา อะไรหรือคะ ชั พี่ ว ก้อ ร์ ย คุณเกลือมาหาเจ้าค่ะ หญิงขอตัวไปรับแขกก่อนนะเพคะ คุณปิ่นไม่เห็นแสดงท่าทีอะไร แถมยังมีคุณเกื้อโผล่มาผิดจังหวะอีก แต่เท่าที่ปริกสังเกต คุณหญิงก็แลดูห่วงท่านหญิงอยู่นะเพคะ แต่ไม่รู้ว่า ห่วงอย่างสหายสนิท หรือแบบใด อย่างนั้นหรือ เพคะ ส่วนคุณเกื้อ ก็ชอบทำอะไรจังหวะนรกแบบนี้ล่ะเพคะ จังหวะนรก หมายถึงจังหวะที่ทำอะไรก็ดูผิดไปหมดนะเพคะ ปริกได้ยินบ่าวในครัวชอบพูดเล่นกัน หรือคุณปิ่นจะมีใจให้คุณเกื้อ อุ้ยไม่มีทางเพคะ ปริกเอาหัวเป็นประกันเพคะ บางอาจแย่งคุณปิ่นไปจากเรา ต้องสั่งสอนเสียแล้ว ว่ายังไงนะ จะชวนพี่ตีเทนนิส ใช่ค่ะ สนามเทนนิสในวังก็ทิ้งร้างอยู่นาน ไม่มีใครได้ใช้ อันนินกลับมาทั้งทีก็เลยอยากจัดกิจกรรมสนุกๆ ก็เลยคิดถึงเรื่องการแข่งเทนนิสเพคะ ว่าจะชวนคุณเอื้องและคุณปิ่นมาด้วย
พี่ชายทั้งสองก็ชวนพระสหายมาด้วย เล่นกันหลายๆคนน่าจะสนุก น่าสนใจดีนะ พี่ชายลองชวนคุณเกื้อมาด้วยสิคะอานินเห็นมาที่วังเราบ่อย ลายนั้นน่ะเหรอ ถ้าคุณหญิงปิ่นมานะ ก็คงต้องตามมาด้วยอยู่แล้วอะงั้นสรุปตามนี้ ๆเพคะ ลูกข้าง เราไม่ไปหรอก เราตีเทนนิสไม่เก่ง แต่ท่านหญิงย้ำว่าคุณหญิงต้องไปให้ได้นะเจ้าคะมิฉะนั้นจะไม่ครบคู่ มีใครบ้างหรือ มีเพียงท่านชายอานันต์ ท่านชายอานนท์ คุณหญิงปาราวตี เจ้าเอื้องฟ้า แล้วก็พระสหายของท่านชายเจ้าค่ะ พระสหายของท่านชาย ใครหรือ ปริกไม่ทราบเจ้าค่ะ คงไม่ใช่คุณเกื้อหรอกนะ ไปเถิดหญิงปิ่น ไปเปิดหูเปิดตาบ้าง เดี๋ยวใครเขาก็จะหาว่าอากักขังหลานอยู่แต่ในวัง อาว่าจะช่วยทำส้มฉุนไปถวายด้วย เพคะท่านอา ถ้ารู้ว่าคุณเกื้อนี่ไม่ไปแน่นอน เป็นจริงๆฉลาดนะ ไม่ยอมบอกออกไป เบรก ไหนมานี่สิ แต่งชุดเป็นแบบว่าเด็กเก็บบอล หมุน อ๋อเบรกใส่ชุดนี้แล้วน่ารักยิ่งนัก ไม่เสียแรงที่เราขอพิ้วมาจากอังกฤษ ขอพระทัยเพคะแต่ปริกเล่นเทนนิสไม่เป็นเสียหน่อย ใครบอกจะให้บริกเล่นเทนนิสเรา เอา ชุดนี้ไว้ให้บริกเก็บลูกเทนนิสเท่านั้น เหนื่อยแน่ ส่ว ปิ น ก เรื่องตีเทนนิส ไว้ครั้งหน้า เดี๋ยวเราสอนบริกเอง ขอพระทัยเพคะ ไปกันเถอะ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักคุณเกื้อ ศัตรูหัวใจของเราสักที ศัตรูมีหลายคนซะด้วยสิ อันนี้นี่เกื้อเกียรติหรือเรียกเกื้อก็ได้ เพื่อนพี่เอง คุณเกื้อ ได้ยินชื่อเสียงมานาน ได้เจอตัวจริงเสียที ชื่อเสียงอันใดหรือกระหม่อม เซอร์ไพรส์กระหม่อม ประนอตคิดถึงประนอตเหลือเกิน กระหม่อมก็คิดถึงเช่นกันกระหม่อม โอ้ยน่ารักอ่ะ ประนอตนี่คุณปิ่น คุณปิ่น นี่ประนอตเพื่อนพี่ชายทั้งสอง อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปิ่น ได้ยินท่านหญิงพูดถึงบ่อยๆ ได้เจอตัวจริงเสียที เป็นเพื่อนสนิทอนินตอนที่อยู่ที่อังกฤษ แก้เหงา จริงกระหม่อม ให้มันน้อยๆหน่อยไหมประนอตนั่นน้องสาวเรานะ อย่าได้ลืมเสียสิ ขออภัยกระหม่อม ดูท่าแล้ว ท่านชายรองทรงเป็นห่วงพระคณิษฐาเหลือเกินนะเพคะ ยิ่งกว่าท่านชายใหญ่เสียอีก ชายรองเนี่ยแซงทำแบบนั้นเองดอกวะตี ไม่ใช่ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าปนดอ่ะเห็นอนินเป็นลูกพี่ใหญ่ ไม่มีทางคิดอันใดเกินเลยหรอก จริงไหมปนดจริงเสียยิ่งกว่าจริงกระหม่อม ท่านหญิงอนินกระหม่อมยกให้เป็นลูกพี่ ส่วนกระหม่อมนั้นเป็นเพียงลูกสมุนที่จงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้กระหม่อม
สายแล้วมาเริ่มเล่นกันเถอะ อัน แล้ว นี้ เราจะแบ่ง คือ ทีมกัน คู่ อย่างไร มั่นหมายใช่ไหม ดี คู่แต่งงานใช่ไหม คิดไปแล้วกระหม่อม ต้องจัดทีมคู่ชายหญิง และแยกคนเก่งออกจากกันกระหม่อม พี่ชายใหญ่ย่อมต้องคู่กับคุณวตีอนินท์คู่กับประนตส่วนเกื้อเกียรติคู่กับคุณเป็น ส่วนกระหม่อมคู่กับคุณเอื้องกระหม่อม ส่วนการแข่งขันจะแบ่งเป็น2 รอบ รอบแรกทั้ง 4 ทีมจะต้องจับคู่แข่งกัน จากนั้นคัดเพียงทีมที่ชนะ เพื่อผ่านเข้าไปสู่การดวลกันในรอบสุดท้ายกระหม่อม งั้นให้ปริกเป็นคนเลือกได้ไหมเพคะ ว่าใครเล่นก่อน แต่ปริกจะเป็นกลางไม่เข้าข้างอนินแน่หรือ แต่เอาเถิด อย่างไรปริกย่อมยังไม่รู้ว่าใครฝีมือเป็นอย่างไร ฉะนั้นให้ปริกเลือก น่าจะยุติธรรมที่สุด งั้นคู่แรกปริกจะเลือกให้ใครแข่งกับใครหรือ เธอต้องรู้นะว่าเธอจะเลือกใครกับใคร คู่แรกปริกขอเลือกคู่ท่านหญิงอนินท์กับคุณหญิงปิ่นเพคะ โอเคเช่นนั้นเอาเป็นไปตามที่ปริกว่า งั้นเดี๋ยวรอบนี้พี่ขอทำหน้าที่เป็นกรรมการให้เอง มาเริ่มเกมกันได้ ชุดสวยมากเลยภรรยาพี่อนันต์เนี่ย โอ้โหทำผมแบบตีมวยมาอย่างสวย เชิญหาน้องหญิง คุณเอื้องมองแปลก ขอคุณเกื้ออย่าได้ออมมือ กระหม่อมจะเล่นให้เต็มที่ฝ่าบาท เดี๋ยวไม่ใช่ประนดชอบหญิงปิ่นอีกนะ อันนี้เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน มัวแต่มองฉันว่าโดนตีใส่หัวแน่ เสิร์ฟเอสอันนี้ได้แต้ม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  ก็แมตช์แล้วสิ เซตพอยต์ไปแล้ว1 เซต 4 แต้มรวด อันนี้ได้แต้ม ตีไม่เป็นมากกว่าคุณเกื้อ อันนี้ดูจริงจังแล้วกับว่ากำลังแข่งชิงแชมป์ระดับโลกอย่างไรอย่างนั้น ไม่รู้ว่าจะเรียกแข่งเป็นทีมได้เต็มปากหรือไม่นะเพคะในเมื่อคุณหญิงปิ่นยังไม่มีโอกาสได้ตีลูกเลยสักครั้ง จริงเจ้า หากอันนี้เล่นจริงจังถึงเพียงเนี้ย คราวหน้า ใครเขาจะกล้ามาเล่นด้วยแล้ว ผัวตีคนหนึ่งแล้วเพคะ ที่ไม่กล้าเล่นด้วย โหดมาก เกื้อเขาอยากจะโชว์ความเป็นแบบว่า เป็นผู้ชายปกป้องตีได้ไง แต่ก็คือวิ่งรับลูกคือไม่ได้สักลูก คุณเกื้อเป็นอะไรไหมคะ พี่เจ็บเหลือเกินน้องหญิง ไม่สนใจ โอ้ยสงสารคุณเกื้อ ผ้าสับผักเจ้าน้อง ขอบคุณนะคะ คุณเอื้อง เอาชนะพี่ชายใหญ่ให้ได้นะคะ
ต้องภาวนาให้พี่ตีโดนสักลูกมากกว่าเจ้า เกมนี้กระหม่อมจะขอเป็นกรรมการเองนะกระหม่อม จัดได้ว่าเป็นศึกสายเลือดที่น่าสนอกสนใจยิ่งนัก เสร็จน้องแน่ เกมเซตแมตช์ทีมของท่านชายรองกับคุณเอื้อง เป็นฝ่ายชนะในรอบนี้กระหม่อม เกมเซตแมตช์ทีมอนินและปนดเป็นฝ่ายชนะ ปีจริงจังเกิน เดี๋ยวพี่เล่นเป็นไงบ้าง ดีไหม ถ้าตามเมื่อครู่นี้พี่ไม่ได้ลื่นนะ พี่สามารถตีโต้ได้สบายๆเลย ค่ะ หน้าตาแบบว่าไม่สนใจมาก เราจะนั่งตรงนี้ รบกวนไปนั่งที่อื่น ขอประทานอภัยกระหม่อม ขอบคุณค่ะ ดื่มน้ำก่อนเพคะ ขอบคุณค่ะ หากอนินจะชนะทุกคนแบบนี้และไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร คราวหน้า คงได้หาคนมาแข่งขันด้วยยากนัก คราวนี้ไม่ใช่ทุกคนอ่อนข้อให้นินดอกหรือคะ ใครจะอ่อนข้อให้อนินเล่า หรือบางที คราวหน้าอาจมีใครนึกอยากแก้มือก็เป็นได้ จริงหรือไม่คะคุณเกื้อ กระหม่อม เห็นที่กระหม่อมคงต้องฝึกปรือฝีมือให้เพิ่มเติม ถึงจะกล้ามาเล่นกับท่านหญิงก็เป็นได้ วัดกันด้วยกีฬาอื่นไปเลยจ้ะ ชกมวยไหมไม่ได้ อุ้ยมาแล้วส้มฉุน ว้าว เป็นบุญเหลือเกิน ได้กินส้มฉุนฝีมือท่านอับอะ อาหารคลายร้อน ขนมว่างคลายร้อนในสมัยนั้น อืม อืม รสชาติดี ทานแล้วชื่นใจอีกด้วย วัตติก็ชอบเช่นกันเพคะ ได้ข่าวว่าสองมารีลอยแก้วฝีมือคุณปิ่นนั้นเลิศรสนัก อืม นั่นสิ เราก็เคยได้ยินเช่นนั้นเหมือนกัน ขอบพระทัยเพคะ พี่นึกอยากจะลองทานฝีมือของน้องหญิงดูสักครั้งเสียแล้ว หากน้องหญิงมีโอกาสได้ทำ2 มารี100 แก้วอีกเมื่อใด ขอโอกาสให้พี่ได้ชิมสักครั้งได้หรือไม่คะ ไม่ต้องเสียเวลารอหรอกค่ะคุณเกื้อ หญิงไม่ได้ทำบ่อยนัก แม้บางครั้งจะทำถวายท่านอา แต่ก็น้อยครั้งเต็มที ตัดร้อนมาก เสียดายเหลือเกินค่ะคุณเกื้อ เรานึกอยากรับประทาน2 มารี100 แก้วฝีมือคุณปิ่นบ้าง ไม่ได้รับประทานนานแล้ว คิดถึงเหลือเกิน เดี๋ยวทำให้ หากอนินประสงค์จะเสวย วันพรุ่ง หญิงจะรีบนำไปถวายเลยเพคะ ขอบคุณค่ะ ให้มันรู้นะว่าใครขอ งงไหมล่ะ เกลือกลับบ้านเถอะลูก หลังจากที่ปริกสังเกตมาหลายครา ปริกมั่นใจเหลือเกินเพคะ ว่าคุณหญิงต้องมีใจให้ท่านหญิงเป็นแน่ อย่างนั้นหรือ เพคะ วันนี้คุณหญิงเริ่มมีอาการหึงชัดเจน ทั้งจากคุณเอื้อง และคุณประนดเพคะ แล้วจะขอบคุณค่ะคุณเอื้องขอบ
ผิดท่า ต้องทำเช่นไรหรือกระหม่อม ขอโทษนะคะคุณเอื้อง อย่างนี้อย่างนี้จับอย่างนี้อ่ะมองบอลย่อย่ออ่ะฮะย่อเยอะไป ปริกรู้ ปริกเห็น ปริกมั่นใจเหลือเกินเพคะว่าใช่แน่ๆ เพียงแต่ว่าคุณหญิงอาจจะยังปากแข็งไปหน่อยเพคะ งั้นเราควรสารภาพรักกับคุณปิ่นตรงๆ ใช่หรือไม่ มันก็พูดยากนะเพคะ ปริกว่าลองดูท่าทางของคุณหญิงอีกสักนิดดีกว่าเพคะ หรือไม่ก็ต้องหาเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 จะอยู่2 ต่อ 2ได้เช่นไร คุณปิ่นต้องคอยเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างตำหนักบัว ตำหนักสน แล้วต้องดูแลท่านอาด้วย แต่ปริกได้ยินมาว่า ท่านหญิงปฐมิกาจะเสด็จไปงานมงคลของพระสหายที่เมืองการ ก็คงจะไม่อยู่สักคืน2 คืนนะเพคะ 2 คืนเลยหรือ เพคะ ทรงมีแผนอะไรอีกหรือเพคะ บ่าวที่ฆ่านายมาก รู้ทุกอย่าง เหตุใดท่านหญิงจึงอยากให้ปริกตามไปรับใช้อาที่เมืองการ แล้วเหตุใดปริกจึงตามเสด็จไปกับท่านอาไม่ได้เหรอคะ ก็หากปริกไม่อยู่เช่นนี้ ท่านหญิงไม่ลำบากแย่หรือ ทั้งตำหนักสนมองไป ก็เห็นมีบ่าวให้เรียกใช้สอยแค่เพียงปริก ปริกไม่อยู่สักคน แล้วใครจะคอยดูแลท่านหญิงเล่า หลานดูแลตัวเองได้เพคะ อีกอย่างท่านอาก็เสด็จไปงานมงคลของพระสหายเพียงไม่กี่วันเอง แล้วทั่วทั้งตำหนักบัวจะมีเพียงปริกที่แลดูว่างที่สุดปากปริกนั้นไม่เคยออกนอกรั้ววังเลยสักคราหลานเพียงอยากให้ปริกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเพคะ ทรงปรีชายิ่งนัก เป็นพระกรุณาธิคุณเพคะ แผนของท่านหญิงทำให้ปริกได้เที่ยวกับเขาบ้าง ใช่ ปริกจะได้ไปเที่ยว ส่วนเราจะได้อยู่กับคุณปิ่น โดยไม่ต้องมีก้างขวางคอ ยอม แต่หวังว่า ถ้าคุณหญิงรู้เรื่องแล้ว จะไม่มาพังแผนเสียก่อนนะเพคะ อันนิน หญิงได้ยินมาว่าอนินรับสั่งให้ปริกไปดูแลท่านอาที่เมืองการหรือเพคะ ไม่ได้นะเพคะ ทำไมล่ะเพคะ ตั้งแต่ปริกเกิดมา ปริกยังไม่เคยได้ไปต่างเมืองกับใครเขาเลย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตปริกคุณหญิงจะมาให้ปริกไปเลยหรือเจ้าคะ โอ้ยน่าสงสัยกันหมดแล้ว ปิ่นใจร้ายอ่ะ สวยก่อนก็ไม่มีละครให้ดูเนาะ โอ้โห เล่นละครเก่งมาก ปริก ดูสิ ปริกเสียใจ วิ่งหนีร้องไห้ไปแล้ว น่าสงสารนะหากไม่ได้ไปคงผิดหวังหน้าดู หากปริกไป ใครจะดูแลอนินล่ะคะ เราดูแลตัวเองได้ คุณปิ่นอย่าลืมสิ ว่าเรานั้นเป็นนักเรียนนอก อยู่ที่นู่นจะมองหาบ่าวไพรสักคนก็ยังไม่มี ก็จริง เรา นะ ไม่ เพ ได้ปรา คะ รถ งั้น นา เจสปล่อย ให้ใครต่อใครต้องมาคอยดูแลเรา เราเพียงแค่อยากให้คุณปิ่น เอาใจก็เท่านั้น พูดตรง แต่หญิงไม่ได้อยู่กับอนินทั้งวันทั้งคืนนี่คะ จะไปยากอะไร คุณปิ่นก็อยู่กับเราทั้งคืนเลยสิคะ
เดินทางดีๆนะเพคะท่านอา อาฝากหญิงปิ่นดูแลวัง ดูแลท่านหญิงอนินท์ด้วยนะเพคะ ปรีกฝากท่านหญิงอนินท์ด้วยนะเจ้าคะคุณหญิง โชคดีนะเจ้าคะ เชิดเลย เดี๋ยวฉันซื้อขนมมาฝาก เชิดเลย วันนี้เครื่องว่างเย็นมีอะไรคะ 2 มาลีลอยแก้วเพคะ วันก่อนหญิงเห็นอนินเปยว่าอยากกิน หญิงจึงนำมาถวาย เห็นหรือไม่ ชีวิตเรานั้น มีแค่คุณปิ่นคนเดียวก็พอแล้ว ให้จริงเถอะค่ะ อย่าให้หญิงได้เห็นเชียว ว่าอนินร่ำร้องเรียกหาใครอื่นนอกจากหญิงอีก กลับไม่ได้แล้ว ฝนตกเช่นนี้ เรายังไม่อยากให้คุณปิ่นกลับตำหนักบัวเลย แต่หญิงต้องรีบไปเตรียมอาหาร นึกถึงตอนเด็กๆ ที่ ข ตัวเอ วัญ งก เอ้ย ลัว ขวัญมา ที่แท้แล้ว คุณปิ่นก็ยังคงกลัวเสียงฟ้าร้อง เหมือนครั้งก่อนตอนเด็ก ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อืม คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อ เป็นจังหวะที่พ่อกับแม่เขาเสียพอดี ไม่ต้องกลัวนะคุณปิ่น เราอยู่ตรงนี้ เราไม่ทิ้งคุณปิ่นไปไหนหรอก ตัวชาติแล้วคุณปิ่นจะกลับตำหนักไม่ได้อีกนานเทียว แต่หญิงต้องกลับไปเตรียมมื้อค่ำให้อนิน เดี๋ยวคงต้องรอให้ฝนซาเสียก่อน ในหัวคุณปิ่นนั้น มีแต่เรื่องจะหาอะไรมาขุดเรา วันนี้พักสักวันเถิด หากถ้าหิวขึ้นมา เราจะแสดงฝีมือทำอาหารให้คุณปิ่นกินเอง อนินทำอาหารเป็นด้วยหรือคะ เป็นสิคะ คุณปิ่นหายกลัวเสียฟ้าร้องหรือยังคะ ค่ะ
ดีขึ้นมากแล้ว เช่นนั้นก็ดีแล้วค่ะ อยู่พักที่นี่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบกลับเลย อืม คุณปิ่นตื่นแล้วเลยคะเราเตรียมมือข้ามเสร็จพอดี คุณปิ่นไปล้างหน้าล้างตา แล้วไปกินข้าวกันค่ะหญิงขอโทษนะคะ ขอโทษอะไรเลยคะที่หญิงเผลอหลับ เลยต้องเป็นภาระอันนี้ภาระที่ไหนกันคะ ฝนตกหนักขนาดนี้ อย่างไรเราก็ไม่ปล่อยให้คุณปิ่นเดินกลับตำหนักบัวดอก แล้วเราก็เอ่ยปากแล้วว่าจะทำอาหารให้คุณปิ่นกิน ให้เราได้อวดฝีมือบ้างเถอะ ไปกันค่ะ นี่แหละแต่ว่าคือ turning point สำคัญของตัวละคร เราทำให้คุณปิ่นเองเลยนะ น่ากินจังเลยค่ะ ลองดูสิคะ รสดีเหลือเกินค่ะ เราเก่งใช่ไหมล่ะ เห็นพอก่อนค่ะ เดี๋ยวหญิงอิ่มแล้วจะเดินกลับตำหนักไม่ไหว เดินไม่ไหวก็นอนกับเราที่นี่สิ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วแถมฝนยังไม่หยุดตกอีก คุณปิ่นอย่าเดินฝ่าฝนกลับตำหนักบัวเลย อยู่ที่ตำหนักสวนนี่แหละ จะนอนได้อย่างไรคะ นอนที่ห้องอาคารตุกะไงเล่า ห้องอาคารตุกะน่านอนนะ แถมยังไม่มีใครนอนเลย ไม่ได้หรอกค่ะ ห้องนอนอาคารตุกะก็ต้องเก็บไว้ให้อาคารตุกะนอนสิคะนะคุณปิ่นฝนตกน่ากลัว เรากลัว ไม่แพ้ปริกเลยเรื่องละ ก ค ลัว ร อะไร เนี่ย คะ 100 วันพันปีหญิงไม่เคยเห็นอนินจะกลัวอะไร กลัวผี คนกลัวผีที่ไหนไปหลอกผีคนอื่นคะ ก็
แต่ก่อนไม่กลัว แต่เดี๋ยวนี้กลัวแล้วไงนะคุณปิ่นนะคะ อยู่กับเราที่นี่นะ เรากลัวจริงๆนะคะนะ แต่หญิงไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา พูดแบบนี้คุณปิ่นยอมนอนกับเราแล้วใช่หรือไม่ งั้นเราไปเตรียมเสื้อผ้าก่อนนะ อันนี้ยังไม่ง่วงหรือคะ ยังค่ะ คุณปิ่นมาค้างด้วยทั้งที เราเลยหลับไม่ลง อยากคุยเล่นสนทนากับคุณปิ่นทั้งคืน สนทนาเรื่องอะไรอีกคะ วันนี้เราก็คุยเล่นกันทั้งวันแล้วนะคะ คุยในฝันก็สิ คุณปิ่นนั้นเอาแต่นอนหลับทั้งวันคุยว่าแต่คุณปิ่นเถอะว่างแล้วหรือคะ ยังค่ะ สงสัยหญิงจะนอนเยอะแบบที่อนินรับสั่ง งั้นเรานั่งเล่นกันที่นี่ก่อนนะคะ ค่ะ เป็นโนต ทำไมท่านหญิง โอ้ยเขาจำได้เขามีฉากนี้ด้วย เราไม่เห็นหรอกอารมณ์จุบมือแบบเลดี้แบบฝรั่ง มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณประนตนั้นเป็นพระสหายของท่านชายรอง แต่เหตุใดถึงดูสนิทสนมกับอนินล่ะคะ คุณประนตนั้นคิดอย่างไรกับอนินกันแน่ เราบอกแล้วไง พี่ชายรองมอบหมายให้ประนตดูแลเราในยามที่อยู่ที่นู่น จึงเปรียบเหมือนพี่ชายแท้ๆอีกคน จริงหรือคะ จริงสิ อนินจะโกหกคุณปิ่นทำไม วันก่อน หญิงเห็นคุณประนตจูบอนิน จูบอย่างนั้นหรือ จูบที่ใด จุบ ตอน แข ไหน น กันคะ ทำไมเราไม่ยักจะจำได้ จูบที่หลังมือของอนิน วันที่เล่นเทนนิสตอนคุณประนตลากลับ แฮนด์คิสน่ะเหรอ หัวเราะอะไรคะ หญิงไม่เห็นจะขำ ประนตนั้นชอบเยาเราเล่นว่าเป็นเจ้าหญิง เลยแซงจุมพิษที่มือเรา ล้อเลียนท่าทางทำความเคารพเจ้าหญิงแบบฝรั่ง ไม่รู้สิคะ จูบก็คือจูบอยู่วันยังค่ำ ถูก จุบแก้มด้วยนับไหม ใครว่าจูบก็คือจูบเหรอคะ ที่แท้แล้วจูบนั้นมีหลายแบบ หลายความหมายยิ่งนัก
อันนินทำอะไรคะ อธิบายให้คุณปิ่นฟังแบบละเอียดไงคะ อย่างนี้เรียกว่า hand kiss มักใช้เวลาต้องให้เกียรติอีกฝ่าย ตายแล้วมามุกนี้ถึงจูบปากแน่เลย อย่างนี้เรียกว่า butterfly kiss ไว้ใช้หยอกล้อเด็กเล็กๆน่าเอ็นดู จูบปากก็เป็นเพื่อนกันก็จูบได้ อย่างนี้ เรียกว่า lip kiss ใช้แสดงความรัก เช่นนี้ เรียกว่า French kiss ใช้แสดงความปรารถนา ที่มีต่อคู่รักเท่านั้น เฮ้ย ถ้าเป็นละครช่องวันต้องมีคนเดินเข้ามาเห็น แต่ไม่ใช่ คืนนี้อันนินจะสอบไปถึงไหนจ๊ะ อ๋อเอาแค่จูบเฉยๆ French kiss เมื่อครู่มีโทรศัพท์จากท่านป้าดาราราย ว่าท่านชายจักรคำถึงชีพิตักใสแล้ว พ่อไม่อยู่แล้วพี่แล้ว ท่านป้าดารารายประทานปิ่นทองและปิ่นเงินให้อานิน อานินอยากให้เราสองคนมีปิ่นที่เข้าคู่กัน คืนนี้ คุณปิ่นเป็นของอานินจริงๆ ได้หรือไม่ สิ่งใดที่หญิงถวายอานินแล้วอานินประสงค์จะทำอันใด ย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพคะ โอเค อ่ะ มา จริงๆ EP หน้านี่น่าจะพีคนะครับ EP 5นี่คือแบบว่าน่าจะมีอะไรกันแล้วนะ ก็คือรักกันเรียบร้อยแล้วเนาะต้องอย่างนี้ก่อน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผม ซีรีส์ EP นี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ตัวละครได้เรียนรู้ใจตัวเอง โดยการที่อานินเขาพยายามจะทดสอบใจแหละว่าตัวของจริงๆแล้วหญิงปิ่นรู้สึกยังไงกับตัวของอานินกันแน่ แล้วก็มีปริกคอยช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยดูแลเนาะจนสุดท้ายได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านหญิงปิ่นเนี่ยก็น่าจะชอบอานินเหมือนกัน ก็เลยได้ทีหาโอกาสในการอยู่ด้วยกัน2คนเนี่ยนะครับผมตอนที่อาปัดไม่อยู่ไปต่างจังหวัดก็ให้ตัวของปริกไปด้วยไม่ให้มีก้างขวางคอพอรู้อยู่แล้วถ้าไม่มีคนดูแลเนี่ยตัวของอานินก็จะต้องมีปิ่นมาคอยดูแลเพราะปิ่นจะคอยเป็นห่วงอานินเสมอก็คิดว่าน่าจะเป็นแผนที่ดีในการที่จะทำให้อานินเนี่ยเข้ามาอยู่กับตัวเองแบบ2 ต่อ 2ได้ที่วังสนนะฮะสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นเข้ามาดูแลนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นการสบโอกาส
ในการที่จะได้คุยกันเรื่องที่มันลึกซึ้งมากขึ้นก่อนที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปผ่านการจูบนะครับผมก่อนที่จะบอกความรู้สึกจริงๆใน EP หน้าว่าจริงๆตัวเองรู้สึกแบบไหนซึ่ง EP นี้ก็จะมาให้เราคนดูได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวของปิ่นเนี่ยรู้สึกยังไงต่ออานินจริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละฮะว่ารู้สึกยังไงแต่ EP นี้แบบเป็นการเร่งปฏิกิริยานะครับรู้สึกว่าฉันรู้สึกอะไรความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรแต่พอได้จูบกันเมื่อกี้มันคือ complete แล้วเป็นการบอกแล้วว่าจริงๆแล้วที่ฉันรู้สึกมาตลอดมันเรียกว่าความรักหรอพอฉันจูบที่เป็น French kiss พอฉันจูบที่เป็นเหมือนกับว่าlip kiss ที่แสดงถึงความรักเนี่ยทำไมฉันกลับรู้สึกดีจังเลยงั้นสิ่งที่ฉันรู้สึกมาตลอดมันเรียกว่าความรักใช่ไหมก็เป็นการตัดสินเป็นการเหมือนให้คำตอบกับตัวเองได้แล้วแหละว่าเนี่ยเรียกว่าความรักจริงๆแต่ฝั่งของอานินเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันคือความรู้สึกที่เรียกว่ารักนะครับผมก็เลยทำแบบนี้ออกไปอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็ตัวละครก็รู้ใจของตัวเองซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของปิ่นเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรกับผู้ชายอื่นเลยยิ่งเป็นคุณเกื้อเข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกจะเสน่หาหรืออะไรเห็นความไบแอสชัดๆเลยแต่แค่คุณหญิงปิ่นเนี่ยทรีตหรือดูแลตัวของเกื้อก็ไม่เหมือนกับที่เขาทรีตดูแลคนอื่นนะครับยิ่งห่างเหินเข้าไปอีกหรือว่าอย่างตอนที่อานินขอให้ทำ2 มารีลอยแก้วเนี่ยก็คือของง่ายมากขณะที่เกื้อเนี่ยพูดไปก็คือไม่มีใครทำให้หรอกถูกไหมแต่สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาใน EP นี้คือเอื้องเนี่ยเข้ามาเหมือนจะเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเอื้องค่อนข้างจะมีสายตาที่มองตัวของหญิงอานินน่ะแปลกไปตอนแรกเหมือนจะมองเป็นพี่น้องแหละแต่พออานินดูแลเป็นพิเศษเหมือนหลอกใช้เอื้องนิดนึงแหละแต่เอื้องกับรู้สึกดีกับอานินขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าอานินใส่ใจเป็นพิเศษทำให้เขารู้สึกอยากจะใส่ใจกลับตอนที่ตีเทนนิสเนาะสายตาที่เขามองตอนที่ประนดอ่ะมันเล่นกับอานินเนี่ยเขาก็มองด้วยสายตาที่มีความหึงเหมือนกันนะเรากำลังจะโฟกัสที่ความหึงของปิ่นเนาะแต่จริงๆส่วนเรารู้สึกว่าตัวของหญิงเอื้องอ่ะก็หึงเช่นกันแล้วยิ่งเดี๋ยวหญิงเอื้องเนี่ยสูญเสียคุณพ่อไปก็อาจจะกลับมาอยู่กับตัวของอานินแล้วก็รู้สึกดีกับอานินก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่จะแบบนั้นทีนี้พอพูดถึงตามหลักความเป็นจริงกันบ้างปกติสาวที่อยู่ทางเมืองเหนือเช่นเชียงใหม่เชียงรายล้านนาเดิมเนี่ยจริงๆมันจะมีการที่ความแบบอยู่กินแบบผู้หญิงอยู่แล้วประมาณหนึ่งเนาะหรือว่าแบบผู้หญิงที่อยู่กับคนใช้จนสนิทอะไรเงี้ยจนมีอะไรกันมันก็มีเรื่องราวแบบนี้ประมาณหนึ่งในประวัติศาสตร์ซึ่งเรารู้สึกว่าความคุ้นชินของความเป็นเอื้องต่อความเป็นหญิงชอบผู้หญิงด้วยกันเนี่ยหรือผู้ชายชอบผู้ชายด้วยกันอาจจะมีสูงกว่าแต่มันไม่ค่อยเกิดในเชื้อของเจ้าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ในเรื่องของความคุ้นชินละกันหญิงเอื้องอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีความรู้สึกดีกับผู้หญิงได้ทำให้เขารู้สึกตัวเองได้เร็วกว่าต่างกับปิ่นที่รู้สึกว่ามันประหลาดสิ่งนี้มันไม่น่าจะเป็นกับผู้หญิงได้ผู้หญิงต้องชอบผู้ชายสิมันอาจจะมีกรอบอะไรบางอย่างอยู่ในหัวแบบนั้นอยู่แต่เรื่องไม่ได้เล่าแบบนั้นสิ่งที่พี่แฮมจะพูดก็คือว่าพอเราดูเรื่องเนี่ยเราต้องเอาความเป็นจริงบางอย่างออกไปจากหัวก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องเอาแบบการมองแบบซีรีส์ Y หรือ GL หรือแบบยูริใส่เข้ามาในหัวเพื่อมองว่าภาพที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมีความบางอย่างที่มันเป็นการเล่าเรื่องแบบที่ GL หรือหญิงซีรีส์เนี่ยเขาทำกันเพราะว่าถ้าเราเอาประวัติศาสตร์หรือเอาความรู้ที่เรามีในหัวเนี่ยมาวางกรอบเอาไว้มันจะมีคำถามเยอะมากๆเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราคิดแทนตัวละครเราจะมีการตั้งคำถามเสมอเมื่อกี้พี่แฮมตั้งคำถามหลายครั้งมากๆจนพี่แฮมรู้สึกว่าโอเคฉันไม่ตั้งคำถามแล้วเพราะว่าซีรีส์มันมีมุมมองการมองเล่าเรื่องแบบความเป็น GL เพราะฉะนั้นมันต้องตัดความเป็นจริงออกไปบ้างมันต้องเอาความเป็นจริงออกไปจากประวัติศาสตร์บ้างเพราะงั้นเราจะเก็บความเป็นจริงอยู่แค่แบ็กกราวด์ของต้นเรื่องหมายความว่าตอนเนี้ยเหตุการณ์มันอยู่ในช่วงสมัยร.6 หรือต้นร.7อะไรอย่างนี้เหตุการณ์อยู่ในช่วงสมัยใดแบบนี้เราถือว่านี่คือแบ็กกราวด์ที่น่าจะใส่ความเป็นจริงลงไปแต่ความคิดตัวละครวิธีรูปแบบการคิดกรอบความคิดเราจะเอาสิ่งที่เป็นจริงในอดีตมาใส่ไม่ได้เพราะถ้าใส่ลงไปเราจะรู้สึกว่าเราจะมีคำถามเยอะมากในซีรีส์เรื่องนี้แต่พอเราเคลียร์หัวตัวเองปุ๊บแล้วมองแบบว่าให้มันเป็น GL หรือ Boy Love รู้สึกว่ามันสบายใจแล้วมันดูง่ายขึ้นมันโอเคมันหมดกับการตั้งคำถามแล้วฉันไม่ตั้งคำถามแล้วฉันปล่อยออกไปคำถามที่พี่แฮมตั้งคืออะไรมันคือการตั้งว่าคนสมัยนั้นไม่แปลกหรอที่รู้สึกกับความเป็นหญิงแบบนี้หรือว่ามันจะแปลกมากๆเลยนะมันต้องรู้สึกว่ามันต้องมีคนคอรหาเยอะอย่างเช่นฉากที่อยู่ด้วยกัน2 คน2 ต่อ 2ปริกอาจจะเข้าใจได้เนาะเป็นลูกล่อเป็นเด็กที่เลี้ยงมาด้วยกันเข้าใจได้แต่ความคิดของปริกบางอย่างมันก็ดูเกินไปกว่าที่
เขาจะมองแบบคนทั่วไปมองเช่นปริแบบพูดประมาณว่าตกลงเนี่ยแผนต่อไปของท่านหญิงแอนนินจะทำอย่างไรท่านหญิงตกลงหญิงปิ่นชอบท่านหญิงแอนนินแล้วใช่ไหมคะคือมันเป็นการพูดในเชิงที่รู้สึกว่ามองว่าท่านหญิงปิ่นต้องรักแอนนินเหมือนกันโดยไม่มีการตั้งคำถามเลยว่าเอ๊ะหรือท่านหญิงปิ่นอาจจะชอบผู้ชายก็ได้นะคะท่านหญิงปิ่นอาจจะชอบผู้ชายมากกว่านะคะเอ๊ะทำแบบนี้มันถูกหรอคะเห็นคนอื่นเขามีผู้ชายคืออย่างน้อยๆปริกอะเป็นลูกล่อที่ถูกเลี้ยงมาก็จริงทำตามอันนี้ทุกอย่างก็จริงแต่เขาก็ต้องเห็นสังคมโดยรอบเหมือนกันมันก็ต้องมีการตั้งคำถามเหมือนกันว่าผู้หญิงชอบผู้หญิงมันผิดปกติหรือเปล่าถูกไหมซึ่งเราจะไม่เห็นอะไรแบบนี้ในหัวของปริกเลยแล้วว่าตรงนี้มันก็คือสิ่งที่พอเราตั้งคำถามแล้วว่ามันตอบไม่ได้เราก็ต้องเก็บมันเอาไว้หรืออย่างเช่นการที่คุณมาทำอะไรกัน2คนในมุมแบบริมบึงอะไรก็ตามอ่ะอย่างก้อยเดินเข้ามาเห็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะไม่ต้องเป็นละครช่องวันหรอกถ้าเป็นละครช่องวันมันคงโหเป็นดราม่าเมโลกว่านี้หมายความว่าคงจะมีแบบว่าคนใช้เอาไปดินทาที่ครัวล้านหลังว่าแกนายเขาจะจูบกันนายเขาอยู่ใกล้ชิดกันเป็นพิเศษมันแปลกประหลาดมากเรื่องคนจะไปหึงหูนายในวังอาจจะไปถึงท่านหญิงอลิสาแล้วก็ได้มันคงจะเป็นแบบนั้นถ้าเป็นละครช่องวันเนาะซึ่งแล้วมันก็จะมีคนที่มันไม่ยอมรับไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันบัดสีหรือท่านหญิงปัดเนี่ยก็ต้องไม่โอเคแน่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่องอาจจะถึงหูหญิงปัดก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะนี่ในความเป็นจริงที่มันจะเป็นไปเพราะว่าสมัยก่อนน่ะมันยิ่งอยู่ในวังแบบนี้คนใช้เดินว่อนฉะนั้นหูตามันหูเป็นสับปะรดมากๆแทบจะไม่รอดหูตาคนใช้เลยคนใช้เห็นทุกอย่างอยู่ที่จะพูดหรือไม่พูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันต้องมีคนไปเมาส์อยู่แล้วให้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าอย่าลืมนะคนสมัยก่อนทุกคนจะต้องตั้งคำถามว่านายเขาทำอะไรกันน่ะเฮ้ยทำไมผู้หญิงเขาทำกันแบบนี้หรอคือมันจะมีการตั้งคำถามเสมอถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันแปลกไปจากคนสมัยก่อนเขาใช้ชีวิตกันมันต้องมีคนสงสัยอยู่แล้วว่านี่คืออะไรถูกปะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือขาดโมเมนต์แบบนี้ไปหมดเลยมันขาดการตั้งคำถามของตัวละครไปซึ่งพอเราตั้งคำถามกลับลงไปในซีรีส์แล้วจะตอบตัวเองมันตอบไม่ได้เราเลยต้องดึงตัวเองกลับมาว่าโอเคถ้ามันอยู่ในวิวของภาพของความเป็นเกิร์ลเลิฟความเป็นแบบว่าซีรีส์หญิงมันอาจจะต้องมองในมุมของความโรแมนติกไทป์ให้มากขึ้นเราต้องตัดเรื่องพวกนี้ออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้พวกนี้เข้ามามันจะมีคำถามเยอะเกินไปว่ามันแบบอาจจะไม่มีความสมเหตุสมผลของความเป็นคู่รักแบบนี้ในยุคสมัยนั้นคือถ้ามันใส่มามันจะมีความดราม่ามากขึ้นกว่านี้มันอาจจะทำให้ตัวมันมีความเป็นแบบอุปสรรคขวางกั้นความรักของพวกเขา2คนกว่านี้ก่อนที่จะมารักกันได้เพราะสุดท้ายปลายทางอ่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่2คนจะอยู่ด้วยกันที่วังสนนั่นแหละพ่อแม่อาจจะยอมรับในความแบบเป็นสิ่งที่ตัวของอนินเป็นเพราะว่าอนินเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจอยู่แล้วหรือเป็นคนที่พ่อแม่ต้องยอมให้อยู่แล้วฉะนั้นก็อาจจะตามใจลูกในการที่ลูกจะทำอะไรก็เรื่องของลูกคิดละกันเพราะว่าลูกโตแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่หัวสมัยใหม่มากแต่ถ้านึกถึงแบบความเป็นหัวเก่าคนอื่นมองเข้ามาเรายังไม่รู้เลยท่านชายอานนท์หรืออนันต์เนี่ยถึงจะให้รักน้องมากก็ตามอ่ะเหมือนเรารักน้องสาวเราอ่ะหรือเรารักน้องชายเราอ่ะก็มากแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่หากในยุคนึงอ่ะที่น้องชายเราเป็นLGBTQ น้องสาวเราเป็นทอมมันต้องมีการตั้งคำถามอยู่แล้วอ่ะในยุคสมัยพวกเราสัก30-40 ปีที่แล้วยังตั้งคำถามเลยนี่มัน100 ปีนะครับผมยังไงก็ต้องตั้งคำถามแน่นอนมันจะไม่มีการที่จะพี่ชาย2คนให้รักน้องแค่ไหนก็จะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเห็นเข้าใจแน่นอนในทันทีเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่รู้เขาจะใส่เรื่องพวกนี้ลงมาหรือเปล่าในอนาคตนะเพราะว่ามันรักกันเร็วอาจจะเป็นไปได้ว่าในครึ่งพาร์ทหลังอ่ะจะเป็นเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้อาจจะต้องถูกจับแต่งงานถูกให้ไปดูตัวผู้ใหญ่บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยโดยการให้หาผู้ชายที่เหมาะสมมาอยู่คู่กับอนินก็ได้หรือหาผู้ใหญ่ที่เหมาะสมมาอยู่กับหญิงปัดก็ได้หญิงปิ่นก็ได้หรือว่าอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาแล้วทำให้ความรักของทั้งคู่มันแบบมันไปต่อแล้วไม่มีอุปสรรคก็ต้องรอดูว่าเรื่องอ่ะจะเล่าแบบใดแต่ในขณะที่เรื่องยังไม่เล่าในพาร์ทนั้นเรารู้สึกว่าแค่คนใช้อ่ะหรือแค่มุมมองของตัวละครแล้วว่ามันก็มีคำถามที่ตั้งได้เยอะแล้วอย่างเช่นตัวของหญิงปิ่นเองก็ตามความรู้สึกคือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีความรักหรือความรู้สึกดีกับตัวของอนินเนาะเพราะดูสิอนินเป็นคนแรกที่เล่นกับเขาอนินเป็นคนที่คอยปกป้องเขาได้ในวันที่ฝนตกได้ยินเสียงฟ้าร้องนึกถึงความการตายของพ่อแม่ที่จากไปแต่เขารู้สึกว่าเขาก็มีอนินที่คอยปกป้องเขาได้อนินคือทุกอย่างในชีวิตเขาอะเราก็เข้าใจได้เขาจะรู้สึกว่าดีกับคนนี้มากๆอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าเขามีการศึกษา
เขาก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันแหละว่าความรักแบบนี้มันเรียกว่าอะไรแต่เรื่องไม่ได้ให้ความสำคัญหรือโฟกัสในสิ่งที่อยู่ในหัวของของปิ่นเลยว่าปิ่นเนี่ยคิดอะไรในหัวว่าเอ๊ะตกลงอันนี้มันใช่หรือเปล่าความรักหรือเขาไม่เคยไม่เคยมี process เนี่ยในความคิดของอันนินเลยว่าอันนินเรียนรู้อะไรมาถึงเชื่อว่าความรักของหญิงมันเป็นไปได้คือเขาไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องแบบนั้นเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันขาดความเป็นจริงตรงนั้นไปซึ่งเรารู้สึกว่าเขาตัดออกไปเพื่อให้มันเหลือแต่ความที่ด้วยความที่มันมองในมุมของความแบบหญิงก็หรือ GL ทำให้รู้สึกว่ามันโรแมนติกมากขึ้นมันก็ตัดความเป็นจริงตรงนั้นไปเพื่อให้เรื่องมันดำเนินเรื่องได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล่าได้สนุกขึ้นอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราคิดได้ถึงว่าตอนดูรู้สึกว่าโอเคฉันจะตัดเรื่องพวกนี้ออกไปจากหัวเพราะถ้าคิดออกไปแล้วมันคงจะทำให้มีคำถามเยอะมากๆเลยแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้แล้วถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกไปมันจะเหลือแค่ว่าหญิงเอื้องชอบอานินหรือเปล่าชอบแค่ไหนชอบจนอยากได้ครอบครองหรือเปล่าอันนี้คือน่าสนใจใครที่มี potential จะมาชอบอานินที่เป็นผู้ชายอีกไหมหรือใครที่มีศักยภาพพอจะมาชอบหญิงปิ่นที่เป็นผู้ชายอีกไหมจะมีคนที่ทำให้หญิงปิ่นรู้สึกหวั่นไหวหรือรู้สึกลำบากใจอีกไหมที่มากกว่าเกลืออันนี้คือสิ่งที่จะตามมาซึ่งเรายังไม่ได้รู้เนาะว่าเรื่องเป็นยังไงไม่ได้อ่านนิยายก่อนนะคะก็จะเดาไม่ถูกว่าเรื่องจะมาแบบไหนนะฮะรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากผู้ใหญ่รู้จะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าเรื่องจะเป็นยังไงทีเนี้ยพอพูดถึงแบ็กกราวด์อันนี้พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกันพอพูดถึงแบ็กกราวด์คือฉากหลังทั้งหมดรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีมากนะคือหลายๆอย่างที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยวังวนก็ใช้ CG ช่วยหลายๆอย่างซึ่งทำออกมาได้เนียนตามากรวมถึงการที่ว่าเขาใส่อาหารมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีไม่ว่าจะเป็น2 มารีลอยแก้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบช่อม่วงเป็นขนมที่ยังหากินได้ในร้านอาหารไทยดั้งเดิมเนาะหรือถ้าสมมติพี่นึกออกร้านนึงก็จะเป็นร้านเสน่ห์จันทร์หรือจะเป็นเรือนนพเก้าซึ่งเป็นร้านดังที่ทำอาหารแบบขนมประเภทเนี้ยแล้วก็ยังทานแล้วก็อร่อยซึ่งก็จะมีอะไรอีกมีส้มฉุนEP นี้มา3 เมนูเลยสิ่งที่อยากจะให้เกร็ดนิดนึงแล้วกันว่าเราจะเห็นว่าเขากินกับน้ำแข็งเนาะการที่กินกับน้ำแข็งจริงๆมันบอกไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ได้ประมาณนึงนะเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยจะเข้ามาในเมืองไทยประมาณสักช่วงประมาณปลายร.5 ช่วงปี 2440 ถึง 2450 นะฮะซึ่งน้ำแข็งที่ใช้ในบ้านเนี่ยน่าจะมาหลังจากนั้นมาช่วงประมาณ 2400 รู้สึกจะก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งก็มาในช่วงแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นช่วงแบบนี้น่าจะมีน้ำแข็งใช้ในบ้านแล้วหรือถ้ายังไม่มีน้ำแข็งใช้ในบ้านสมัยก่อนร.4 เนี่ยจะนำเข้าน้ำแข็งมาจากแถวสิงคโปร์ห่อด้วยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะห่อด้วยฟางหรือห่อด้วยเขาเรียกไม่ใช่ฟางมันเป็นพวกอะไรนะแบบขี้เลื่อยพูดไม่ถูกพวกขี้เลื่อยไม้ครับเขาจะแกรบเขาห่อด้วยแกรบมาทำให้น้ำแข็งไม่ละลายแล้วก็เอามาแล้วก็พอถ้ารอสิเอาเข้ามาในวังเนี่ยก็จะมาตัดแบ่งให้กับบรรดาบ่าวนายในวังให้ลองทานน้ำแข็งกันเพราะฉะนั้นอาหารที่ใช้น้ำแข็งในการช่วยในการปรุงสมัยก่อนก็กินได้แค่ในวังแล้วก็มีน้ำแข็งเป็นตัวชูโรงในการเป็นอาหารยามหน้าร้อนเนาะให้ตัวเองรู้สึกว่าเย็นขึ้นสบายขึ้นฟิลดีขึ้นมันอาหารที่ใช้น้ำแข็งเป็นส่วนประกอบหรือขนมที่ใช้น้ำแข็งเป็นส่วนประกอบก็จะเกิดขึ้นในยุคนั้นแล้วก็กินกันในวังนะฮะซึ่งประเทศไทยเหมือนจะมีโรงน้ำแข็งโรงแรกก่อนที่จะมีน้ำแข็งใช้ในบ้านนะฮะก่อนที่จะเหมือนกับมีตู้เย็นในบ้านส่วนตัวเนี่ยก็โรงน้ำแข็งโรงแรกช่วงประมาณ 2450 ประมาณนี้เป็นโรงน้ำแข็งสยามนะครับผมก็อยู่แถวเจริญกรุงนี่เองเป็นโรงน้ำแข็งที่ร.6 ท่านร่วมมือกับในเลิศมั้งถ้าจำไม่ผิดชื่อเลิศประมาณนี้แหละทำโรงน้ำแข็งขึ้นมาแล้วก็เท่ากับว่าตอนสมัยนั้นในกรุงเนี่ยคนรวยแล้วก็บรรดามอมเนี่ยก็ได้มีน้ำแข็งกินกันเพราะมีโรงน้ำแข็งที่ผลิตน้ำแข็งได้แล้วก็เอาน้ำแข็งมาแบ่งจ่ายกินกันก็ในยุคนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะพอเห็นยุคได้ว่าอยู่ในช่วงนี้แหละร.6 ร.7 นะฮะก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะเห็นว่าขนมในยุคนั้นเป็นยังไงทำกินกันในบ้านเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งการมีน้ำแข็งก็ช่วยให้แบบว่าเย็นสบายผ่อนคลายร้อนอย่างส้มฉุนเนี่ยเป็นขนมที่เขาใส่ตัวส้มซ่าลงไปด้วยให้มีความแบบซ่าเย็นๆเข้ามาด้วยเพิ่มความเย็นขึ้นไปอีกนะรู้สึกว่าสบายขึ้นไปอีกอย่าง2 มารีลอยแก้วเนี่ยก็จะลอยในมะม่วงไม่ใช่มะม่วงผู้ผิดแตงโมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้รู้สึกเย็นสบายอยู่แล้วคนจะกินแตงโมคลายร้อนอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ใช้น้ำแข็งกินคู่กันแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันคลายร้อนได้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเนาะที่ใส่เข้ามาในซีรีส์เรารู้สึกว่ามันชอบมากๆรวมถึงพวกงานแกะสลักต่างๆหรือช่อม่วงอย่างเงี้ยมันคือสาคูไส้หมูหรือแต่อันนี้ช่อม่วงจะใช้ไก่สับแต่มันคือการที่เหมือนกับแบบทำให้สาคูไส้หมูมันดูไฮขึ้นแต่ว่าสาคูไส้หมูมันดูไม่ไฮพอต้องแบบเป็นช่อม่วงมันดูไฮ
ไฮขึ้นมานิดนึงอารมณ์ฟิลเหมือนกับกินแบบเมี่ยงที่เป็นเมี่ยงบัวหลวงอย่างเงี้ยใช้กลีบบัวมาทำเมี่ยงฟีลลิ่งแบบนั้นยกความไฮยกความมีระดับให้ไม่เหมือนคนข้างนอกรั้วนอกวังเขากินกันเราต้องดูกันนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับผมที่รู้สึกว่าเขาใส่เกรดมาแล้วมันโอเคแล้วมันขายความเป็นไทยหลายๆอย่างรู้สึกว่าโอ้มันน่าสนใจมากๆเลยนะโอเคก็ประมาณนี้กับ EP ที่4นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็หากมีใครมาคอมเมนต์อะไรต่างๆก็สามารถจะคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วก็หวังว่าติดตามกันต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย